อแบบพาเนี่ย แล้วเราก็จะไปเล่นน้ำกันแล้วนะคะไปเด็กๆไปไม่ต้องใส่รองเท้าไปนะลูก ไปลุยกันเลย เชเบตกลัวไหมลูกเชเบตกลัวไหม Okay. ใช่ เล่นกับลูกๆนะ Okay. นี่นะคะ เด็กๆก็เล่นฝั่งโน้นนะคะ นี่นะคะ ธรรมชาติสวยๆนะคะ ที่ดำเนินทวารีสอร์ทนะคะเชเบตไม่เล่นเหรอลูก ลงไปลูก ลงไปไหมเราก็อยากเล่นนะ แต่ไม่ขอไม่เล่นดีกว่า นั้นไปน้ำตกลูก เดินไปน้ำตกก็ได้ลูก ให้ป๊าป๊าพาไปน้ำตกไปนั้นหนูจะเล่นน้ำใช่ไหม เล่นหรือเปล่า เล่นน้ำหรือเปล่า โอ้โห อย่าเล่นเลยดีกว่า ไปเล่นในอ่างที่บ้านดีกว่าไหมลูก ถ้าจะเล่นตรงเนี้ยเนี่ยเพื่อนๆดูนะคะ น้ำที่แบบว่าชั้นแรกอะค่ะ เดี๋ยวให้ออมเด็ดว่ายน้ำนะคะ โชว์แล้วนี่นะคะน้องเชอร์เบตนะคะ นี่เขาเรียกว่าเล่นน้ำเหรอลูกเชอร์เบตนี่เขาเรียกว่าเล่นน้ำเหรอ นี่นะคะน้ำยังไม่ถึงแบบเข่าเขาเลยนะคะเขาเล่นอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้ก็มีน้ำตกนะคะ น้ำตกก็มีเด็กๆเล่นตรงนี้นะคะ น้ำก็จะตื้นแต่น้องเชอร์เบตเขาก็ไม่กล้าไปนะคะเชอร์เบตทำไมไปที่อื่นอีกแล้วเหรอ ไปเล่นน้ำตกไหมตรงนู้นน่ะไปเล่นน้ำตกตรงนู้นไหมเนี่ยตรงเนี้ยทำไมอ่ะอะไรของเขาก็ไม่รู้ค่ะดูนะคะ ตรงนี้มันลึกเชเบตตรงนี้มันลึกลูกไม่หนูต้องไปเล่นตรงที่เพื่อนๆเล่นนะคะเพื่อนๆที่เป็นเด็กเล่นนะคะหนูต้องไปเล่นตรงนู้นนะไม่งั้นหนูก็ต้องไปนั่งบนคอป๊าไปไหมไปนะแบบแม่อุพาไปตรงนู้นไหมทำไมอ่ะแล้วนี่จะได้เล่นน้ำไหมเนี่ยเดินไปเดินมานะคะน้ำไม่เล่นสักทีนะคะอ๋อระวังตกนะลูกระวังตกนะค่อยๆนะลูกค่อยๆลงนะลูกนี่นะคะน้ำตื้นเหมือนกันนะคะโดยปกติแล้วน้องเชเบตเข้ามาเขาก็จะมาเล่นตรงนี้แหละค่ะนี่นะคะแล้วนี่กับเพื่อนๆนี่ก็พี่ออมเล็ตนะคะว่ายน้ำกับพ่อเอ็มหนาวไหมลูกหนาวไหมเชเบตหนาวไหมลูกหนาวไหมคะหันมาตอบมาม่าหน่อยกลัวไหมกลัวน้ำไหมอุ้ยนะคะระวังตกนะลูกตกลงไปนะลงได้ไหมคะน้ำมันแสนตื้นนะคะก็ขึ้นมาอีกแล้วลงไปเลยจับตรงหินได้ลูกลองลงไปก่อนลูกเห็นไหมตื้นๆเองลูกนี่นะคะพ่อเอ็มก็สอนพี่ออมเล็ตว่ายน้ำน้องเชเบตก็ยังไม่กล้าเล่นน้ำเลยนะคะฮะ ไม่รู้ หนีอีกแล้ว ไม่แกล้ง ไม่แกล้งหรอกปะ เดี๋ยวออมเล็ตจะถ่ายละครที่นี่ด้วย เด็กจมน้ำ เด็กจม ดื้อ น้ำ เล่นน้ำลึกดูเด็กจมน้ำนะ เด็กจมน้ำเป็นไง ได้ คะ เล่นนานเลยนะเดี๋ยวนะเห็นไหม 1 2 3 เหมือนคนจมน้ำนะเหมือนคนจมน้ำยังนี่ลอยแล้วเห็นไหมโอ้ยทำได้ไง เอ อ่ะ อทำได้นานแต่ออมเล็ตต้องให้มันขึ้นมาเร็วๆที่ ไหนพ่อเอ็มลองทำให้ดูก่อนได้ไหม ของออมเล็ตกว่ามันจะลอยนานดูปลานะดูนะ ดูพ่อเอ็มนี่นะคะละครที่พ่อเอ็มเขาจะสร้างพรุ่งนี้นะคะเป็นห่วงพ่อเอ็มไปกอดใหญ่เลยน่ารักนี่ค่ะดับน้ำไหนเชเบตดำน้ำให้แม่ดูก่อนลูกนี่นะคะเขาดำน้ำนะคะอุ้ยพ่อเอ็มดำน้ำ
เบิร์ดรอตรงนี้ ป๊าป๊าอยู่หนู ป๊าดู ป๊าป๊าอยู่หนู ไม่รู้ดำน้ำเลยเป็นไงบ้างหายใจออกไหมลูก ไก่โอ้ หายใจออกด้วย ไหนวิธีดำน้ำทำไงขออีกรอบได้ไหมคะดำน้ำ ด้วยปล่อยมือจะเหมือน น้ำจมูกจุ่มอย่างเดียวแต่หน้าไม่จุ่มนะคะ